แสนสนุกกับ Kids DIY วันนี้มีเมนูแซนด์วิชผลไม้มาฝากน้องๆค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะทำให้แซนด์วิชผลไม้ของเรากลายเป็นแซนด์วิชอวกาศมีทั้งจรวดแล้วก็ดวงดาวต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะมาลงมือทำกันค่ะเตรียมผลไม้เป็นชิ้นๆไว้แบบนี้เสร็จแล้วก็นำขนมปังที่ตัดเป็นรูปคล้ายกับดินสอวางลงไปค่ะเสร็จแล้วก็นำมาวางบนจานสีดำนะคะจะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายกับดวงดาวต่างๆนั่นเองส่วนใครอยากใช้ผลไม้ชนิดอื่นๆก็ได้ตามชอบเลยนะคะแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมให้เป็นรูปจรวดด้วยสตรอเบอรี่ตกแต่งเพิ่มเติมอีกนิดนะคะด้วยชีสที่ตัดเป็นรูปดาวค่ะเรียบร้อยค่ะแซนด์วิชอวกาศของเราเมนูนี้น้องๆทำตามได้แถมยังมีประโยชน์มากๆอีกด้วยนะคะครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ